รู้ว่าเรียกที่รักเธอก็คงไม่ชอบกำลังใจอยู่ตรงนี้ไงถ้าทำดีแล้วอ่ะก็ไม่มีอะไรต้องกลัวหรอก รักพี่นะรักพี่มากๆเลย ขอบคุณที่ทำให้พี่รู้สึกดีมากๆที่มีหมูเป็นแฟนนะ เป็นที่รักแต่คงเป็นได้แค่ที่แค่ มันก็ยากครับเพราะว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องแรกผมด้วย ช่วงแรกผมโดนติเยอะอยู่แบบว่าแสดงเหมือนท่องบทเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็แต่ผมก็รับฟังเขานะผมไม่ได้แอนตี้อะไรเพราะว่าผมอยากปรับปรุงตรงนี้เหมือนกันใช่ทุกอันที่เกหันไปดิบน้ำอ่ะมันคือเราพยายามจะมาให้มันอยู่ในจังหวะที่มันเสียอากาศเลยถ้าแบบมันเป็นคัดแคบเป็นล็อกหน้าแกแล้วแกถ้าแกแบบมีอาการแบบนิดนึงอ่ะผมจะไปฝึกเรื่องการพูดแล้วก็เรื่องอารมณ์ครับเพราะว่าในซีนครับมันมีบทร้องไห้เยอะมากตอนหลังๆนะครับก็เลยแบบเราก็ต้องไปฝึกอะไรพวกนี้เยอะขึ้นครับแบบเราต้องอินกับบทหรืออินกับอารมณ์ของเราอะไรเงี้ยเพราะว่าก่อนหน้าที่ผมจะมาเล่นอ่ะผมรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนร้องไห้แบบไม่ได้เลยแต่ว่าพอมาเล่นปุ๊บมันมีฉากหนึ่งที่ผมถ่ายไปแล้วผมร้องไห้แบบน้ำตาแตกเลยผมงงมากผมร้องได้ไงไม่รู้พี่ก๊อฟจะแบบว่าเวลาเล่นผิดหรือเล่นอะไรเงี้ยพี่ก๊อฟจะไม่ดุเวลาสมมติผมเครียดเนี่ยผมเล่นไม่ได้ผมจะเครียดพี่ก๊อฟก็จะแบบว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาใหม่ลองเล่นอย่างนี้ดูสิลองอย่างนี้ดูไหมก็จะแล้วพี่ก๊อฟชอบความเป็นธรรมชาติของเราเมื่อกี้มันไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันไม่อ่อนเมื่อกี้มันเศร้าเลยใช่ไหมมันไม่ได้ขอร้องเขาอ่ะมันไม่ได้มีท่าทีตอนแรกผมเข้าใจว่ามันเศร้าเล่าให้ฟังเศร้าเขาเห็นใจplease ไม่รู้ว่าplease help me please มันคือสิ่งนี้นะเป็นหนึ่งในกองที่ทำงานและมีความสุขมากๆผู้กำกับใจดีทุกคนคอยสนับสนุนต่างๆนานาคอยผิดเขาก็จะคอยสอนเขาจะแบบสอนด้วยเหตุผลอะไรเงี้ยครับผมช่วงระหว่างว่างเนี่ยกองเนี้ยถามว่าทำอะไรกันนักแสดงทำอะไรพี่อั๋นหลับแล้วก็มีช่วงที่คีนแล้วก็ทุกคนอยู่ในห้องครับคีนก็จะร้องเพลงขึ้นมาแล้วทุกคนก็จะร้องตามหมดเลยแล้วก็จะแหกปากตะโกนกันอยู่ในห้องช่างแต่งหน้าก็จะแบบทำเลยก็ทำเลยแต่งหน้าให้คีนไปด้วยร้องเพลงไปด้วยที่เปลี่ยนไปทุกสิ่งเปลี่ยนได้ทุกอย่างที่ทำให้ฝันเป็นจริงทุกอย่างเป็นเพราะเธอรักกันใช่ไหมอาหารอร่อยมาก Enjoy eating สุดๆ ของทอดยืนหนึ่งค่ะแม่ไม่รอเลยอ่ะได้เลยทอดเลยนี่มันอร่อยมากเลยนะอ่ะมีเด็กเยอะเด็กผู้ชายเยอะก็จะมีความหาคอนเทนต์หรือชวนกันเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกอะเรื่องเนี้ยมีคนกังวลว่ามิวอะเป็นผู้หญิงคนเดียวในเรื่องก็แอบกังวลกลัวแบบหนูไม่โอเคหรือเปล่าสรุปมาอยู่นี่ปุ๊บก็คือผู้ชายต้องกลัวหนูค่ะคือเรื่องนี้ต้องบอกว่าผมสนิทอยู่แล้วบรรยากาศที่คุ้นเคยบรรยากาศที่คุ้นเคยปกติเราจะเป็นรุ่นน้องรอบนี้มาเป็นรุ่นพี่ก็คือเหมือนย้อนกลับไปมองตัวเองตอนที่เองเข้า GMTV ใหม่ๆสนุกที่ได้มากองได้มาเจอพี่ๆได้มากินข้าวด้วยกันเลยเป็นบรรยากาศที่คิดถึงเหมือนกันอีกอันหนึ่งคือเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกของน้องๆใช่ไหมครับบางทีมันก็ทำให้เราแบบนึกหวนคืนไปตอนที่เราถ่ายเรื่องแรกเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจว่าแบบกดดันยังไงแบบความแบบครั้งแรกครั้งใหม่แบบของน้องอะไรเงี้ยเราเข้าใจเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากให้น้องแบบกดดันจนมากเกินไปเราก็พยายามเข้าไปคุยเล่นเข้าไปแบบให้กำลังใจหรือแบบคอยชวนคุยให้น้องแบบรีแลกซ์ขึ้นอะไรเงี้ยครับให้พี่กินอันไหนอันนั้นสิอันนี้ผมไม่แกงไม่มีของพี่ไม่มีของพี่เลยน้องรักอยู่นครปฐมแต่ว่าแต่งตัวกันแบบพี่น้องใช่รู้เลยว่าเป็นพี่น้องกันใส่2 ชั้นอยู่คนนี้อยากจะโชว์ของน้องครีนพี่ก็หนาวนี่แต่บางกว่าตอนนี้ยังเบาอยู่ตอนนี้ยังเบาเอาเรื่องอยู่เราอยู่นครปฐมสู้ตายครับก็ในซีรีส์คือเป็นซีรีส์เต้นซีรีส์ร้องใช่ไหมครับนอกจากที่แบบว่าคือผมรู้สึกว่าตอนอัลฟาเงี้ยผมเริ่มเต้นจากศูนย์เลยอย่างเงี้ยแล้วพอจบอัลฟาผมรู้สึกว่าผมก็มีพอเต้นได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราเข้ามาใน GMMTV จริงๆหรือว่าเข้ามาในวงการจริงๆอ่ะมันมีคนที่เขาเก่งแบบเก่งมากซึ่งเราก็หยุดไม่ได้เราก็ต้องแบบว่า improve ตัวเองให้มากขึ้นแล้วก็ต้องฝึกให้มากขึ้น
ก็แบบไปเรียนเวิร์กช็อปเพิ่มส่วนใหญ่ก็จะแบบให้อาชีสอนเพิ่มแบบเราเต้นเองอะไรเงี้ยแล้วอาชีทำไมเราเต้นท่านี้เราไม่สวยอย่างเงี้ยอาชีก็จะแบบว่าลองแบบนี้สิส่วนเรื่องร้องก็จะแบบส่วนเรื่องร้องนี่คือผมชอบร้องเพลงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วคือผมเห็นคนในวงการร้องเก่งกันมากผมแบบอยากร้องให้ดีขึ้นกว่านี้อีกรู้สึกว่าที่ตัวเองร้องอ่ะจากที่รู้สึกว่าเราพอได้แหละแต่พอเข้าวงการจริงรู้สึกว่าตัวเองร้องไม่เพราะเลยอะไรเงี้ยก็คือเรื่องนี้ก็คือแบบว่าเป็นเรื่องแรกแล้วคือแบบว่าเวลานั่งดูโซเชียลเขาแบบว่ารอดูอยู่นะเราก็แบบตั้งใจทำมากเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคนผิดหวังอะไรอย่างงี้ เกะกะลูกค้ามา เป็นไข้ก็ได้ไข้ถึงไม่ได้ขาด มึงหุบปากเลยนะ ตอนนั้นโกยมีคู่สตูหูไม่มีใครนะครับ หมู I love you จริงๆไม่จริงโจ้ ไอ้ห่าสุดทรผู้เข้าสิงมึงไงวะ ซีคินนอกฉากนี้เขาเรียนสายวิศวะสายคอมพิวเตอร์ทั้งคู่อะไรเงี้ยเขาก็ได้มีความพูดเรื่องอะไรที่เราก็ไม่เข้าใจเพราะเราเรียนสายนิเทศน่ารักดีครับคู่นี้เวลาเขาคุยกันเวลาเขาพูดเรื่องในเรื่องเดียวกันที่เขาเข้าใจกันอยู่2 คน ตอนที่ใช้ชีวิตในกองอ่ะหนูรู้สึกว่าซีอ่ะดูสบายตัวกว่าตอนที่อยู่หน้ากองเขาคุยกันปกติอย่างวันเนี้ยนั่งกินข้าวกันเขาก็ดูคุยหนูก็แอบมองนะเวลา2 คนนี้คุยกันเขาก็ดูคุยธรรมชาติดูแบบเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยแต่หนูเข้าใจว่าพอมันอยู่หน้ากล้องอ่ะมันจะมีความกดดันตัวเองอยู่นิดนึงค่ะ ตอนร่วมงานกับคีนมันดูแบบมีความอเลิร์ไงผมเป็นคนที่แบบเงียบๆไงคีนมันก็มาชวนคุยบ้างมันมีอยู่วันหนึ่งมันมาบอกผมว่าซีเราไม่กล้าทักว่ะกลัวแบบรำคาญอะไรเงี้ยพี่แต่จริงๆผมไม่ได้รำคาญผมนิ่งๆไง เราเต้นอะไรอ่ะ เต้นตามผมนะพี่เต้นตามป่าเมียมาแล้วป่าเมียมาแล้ว คีนมันกลัวไงเพราะว่ามันเล่าให้ผมฟังว่ามันเคยโดนว่าคีนพูดเยอะจังเลยเนาะอะไรเงี้ยมันก็กลัวผมคิดอย่างนั้นเนี่ยพี่แต่ว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้คิดงั้นผมว่าชวนคุยได้เลยได้แบบสนุกดีผมก็อยากมีเพื่อนคุยไง พูดตามตรงก็คือตอนแรกคิดว่ามีเหมือนกันว่าอุปสรรคว่าเขาโตกว่าอย่างเงี้ยแต่พอเล่นจริง หรือเวลาอยู่กับเขาผมรู้สึกว่าผมตัวเล็กกว่ายังไงไม่รู้ผมก็เลยเวลาเขาบอกก็จะแบบว่าเราต้องเชื่อเขาในข้างนอกความเป็นจริงแล้วก็ดูโตกว่าเราอีกอะไรอย่างงี้ซีดูสมวัยกับอายุแต่ผมดูเหมือนเด็กกว่าอายุ รับไม่ได้รับไม่ได้เลยนะ เพื่อนมาจากร้านอาหารหนูพี่แกงพาน้องหมู พี่แกงต้องพาน้องหมูมาเพราะว่าเราจะมาเดินตลาด เขาไม่มีอะไรต่อฟังกินมาต่อเดี๋ยวผู้ชมรู้สึกไงมีแต่คนเต้นเต็มทั้งกอง รู้สึกเพื่อนๆ energy เยอะมากฮะเราเต้นไม่เป็นเราก็ต้องดูเขาเต้นไปนะให้ทีมสอนซีเต้นหน่อย ติ๊กต็อก อันนี้ดีกว่าเป็นไง รอดไหมไป ต้องฝึกอีกเยอะเดินตรง